ันนี้เป็นเหมือนฮินท์ให้แฟนๆ Polycat ได้ติดตามต่อว่าเราจะไปในทิศทางไหน Swing Out Sister จริงๆแล้วชื่อมันคือ Sophisty Pop ครับมันจะไม่ค่อยคุ้นหูผมก็ไม่ค่อยคุ้น Sophisty Pop เกิดขึ้นในอังกฤษตอนนั้นมันก็จะมี New Wave ใช่ไหมฮะพอปลายๆแล้วเนี่ย 80s ในอังกฤษเนี่ยมัน New Wave เต็มไปหมดเลยอะแต่พอจะเข้า 90s เนี่ยมันจะเริ่มมี Smooth Jazz เข้ามาเริ่มมี Lounge เริ่มมี Acid Jazz Hip Hop นิดๆเข้ามาคือเหมือนกับวงเหล่านั้นไปเจอสิ่งเหล่านี้แล้วรวมกันแล้วมันออกมาดีมากเลยครับแล้วก็จะมีวงอย่าง Blow Monkey What did I hear you say? Oh, you know it doesn't หรือว่า Simply Red ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Sophistic Pop อันนี้เป็นเหมือนฮินท์ให้แฟนๆว่าเราจะมาทางนี้ครับเราจะมาทางนี้ในเพลงต่อไปหรือว่าในอัลบั้มต่อไปครับ